7 ปีแล้วนะครับที่ผมไม่ได้กลับมาที่เมืองนี้เมืองที่ฝนตกบ่อยๆเยอะพอๆกับเรื่องเล่าที่มีอยู่แทบทุกมุมถนนเมืองที่เคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่จนต้องสร้างใหม่แทบทั้งหมดและยังเป็นเมืองที่รถไฟใต้ดินสายแรกของโลกยังคงวิ่งมาจนถึงปัจจุบันนี้ที่นั่งดีนะฮะแต่บรรยากาศฮิปฮอปนิวยอร์กมากเลยใช่แล้วครับที่นี่คือลอนดอนเมืองหลวงของประเทศอังกฤษเมืองที่เต็มไปด้วยแลนด์มาร์คระดับโลกที่หลายคนเนี่ยอยากจะเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่งตั้งแต่หอนาฬิกาที่ถูกเรียกว่าบิ๊กเบนแต่จริงๆแล้วไม่ได้ชื่อบิ๊กเบนหอคอยที่เคยใช้เป็นคุกขังคนดังในราชวงศ์โอ้โหโหดมากคือให้คนนั่งเงี้ยแล้วบีบแบบทั้งตัวสะพานสุดคลาสสิกที่ไม่น่าเชื่อเลยว่ามีอายุมาเป็น100 ปีแล้วและที่สำคัญคือที่นี่มีตลาดที่คุณอาจจะเคยเห็นในแฮร์รี่พอตเตอร์มาก่อนด้วยและจริงๆแล้วนะครับลอนดอนเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ความสวยงามเท่านั้นเพราะในอีกมุมหนึ่งของเมืองที่นี่มีตำนานเรื่องราวของฆาตกรที่ยังไม่มีใครรู้ตัวจริงแบบ 100% มาจนถึงทุกวันนี้แล้วเราจะพาทุกคนไปสำรวจเหตุการณ์ในครั้งนั้นกันด้วยครับเขาก็จำลองเป็นภาพเนาะเส้นๆอ่ะมาโยงความเกี่ยวข้องนะครับนี่คือการมาเยือนลอนดอนในปี 2025สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ลอนดอนนะครับทริปนี้เราจะไปตามเก็บแลนด์มาร์คของลอนดอนกันจะพาไปดูนะครับว่าตอนนี้ลอนดอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วนะต้องบอกก่อนนะครับว่าลอนดอนเนี่ยเป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมเยอะมากครับรอบนี้เราเลยใช้บริการผ่านคลุกนะครับแอปที่ถูกใจคนชอบเที่ยวแบบเรามากเพราะว่าเขาเนี่ยรวมกิจกรรมและบริการเรื่องเที่ยวไว้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นบัตรเข้าชมสถานที่แลนด์มาร์คต่างๆตั๋วรถไฟที่พักรถเช่าเขามีครอบคลุมทุกอย่างนะครับที่สำคัญเลยคือจองสะดวกมากครับได้ราคาคุ้มค่าครบจบในแอปเดียวรอบนี้ครับเราเที่ยวลอนดอนได้สะดวกมากเพราะว่าจองบริการผ่านคลุกรอบนี้เราจองผ่านคลุกแล้วดียังไงเดี๋ยวมาดูกันสวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่สหราชอาณาจักรนะครับหรือว่าอังกฤษนะที่เมืองลอนดอนนั่นเองต้องบอกว่านี่เป็นลอนดอนรอบที่2ของผมแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เราถ่ายนะรอบแรกที่มาคือผมไม่เคยถ่ายเลยนะครับแล้วก็รอบนี้มาอยู่อังกฤษเนี่ยประมาณเกือบ10 วันนะฮะก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยถ่ายเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกันนะครับว่าลอนดอนมีอะไรใหม่ๆมีอะไรอัปเดตบ้างบรรยากาศเป็นยังไงนี่เราอยู่ในช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนะครับหรือว่าเอาง่ายๆก็คือกำลังจะเข้าสู่ช่วงต้นเดือนสิงหานะเป็นแบบไฮซีซั่นของเขาเพราะว่ามันกำลังร้อนถูกไหมแต่มันจะไม่ร้อนมากครับช่วงที่เรามาแล้วก็แน่นอนลอนดอนเนี่ยฝนจะตกบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมร่มมาด้วยฮะเดี๋ยวเราไปแล้วตอนนี้เรารอทีมงานเพราะว่ารอบนี้เรามากันแค่3 คนนะครับบัสพินเย็นไปต้องบอกนะครับว่านี่เป็นการกลับมาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งครับในรอบหลายปีของเราเลยนะเวลาพูดถึงประเทศนี้ครับหลายคนอาจจะสับสนกันนะครับว่าไออังกฤษกับสหราชอาณาจักรเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันยังไงใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอังกฤษเนี่ยครับเป็นแค่1 ใน 4ประเทศองค์ประกอบนะครับที่รวมตัวกันเป็นสหราชอาณาจักรครับหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า UK นั่นแหละได้แก่ประเทศอังกฤษนะครับสกอตแลนด์เวลส์และไอร์แลนด์เหนือแต่ที่รวมตัวกันอยู่ในสหราชอาณาจักรเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นเหตุผลทางประวัติศาสตร์ที่มีมายาวนานครับและถึงแม้ว่าแต่ละประเทศครับเขาจะมีรัฐบาลท้องถิ่นของตัวเองนะแต่ก็ยังคงมีรัฐบาลกลางนะครับที่ดูแลเรื่องใหญ่ๆอยู่ครับเช่นการต่างประเทศการอาหารหรือว่าเศรษฐกิจและนี่คือเป็นเหตุผลครับว่าทำไมอังกฤษเนี่ยถึงมีธง2 แบบครับนั่นคือธงชาติอังกฤษที่เป็นแบบรูปกากบาทสีแดงบนพื้นขาวเรียกว่าเซนต์จอร์จครอสนะครับส่วนธงที่เราเห็นบ่อยที่สุดครับคือที่มีลายซ้อนกันหลายชั้นนะครับสีแดงขาวน้ำเงินคือธงของสหราชอาณาจักรนะครับหรือที่ถูกเรียกว่ายูเนียนแจ็คนั่นเองและถ้าถามว่าประเทศไหนที่ใหญ่ที่สุดใน UK นะครับก็ต้องตอบว่าประเทศอังกฤษนี่แหละครับตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะบริเตนใหญ่นะโดยมีเมืองหลวงคือลอนดอนเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่ผ่านประวัติศาสตร์และเรื่องราวสำคัญมามากมายนะฮะโดยหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญครับที่คนพูดถึงกันอยู่บ่อยๆเลยก็คือ The Great Fire of London นะครับเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ในปีคศ1666เผาเมืองไปเกือบทั้งเมืองเลยยาวนานกว่า4 วันมีบ้านเรือนเสียหายกว่า 13,000 หลังครับซึ่งหลังเหตุการณ์นี้นะครับเมืองก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของลอนดอนสมัยใหม่นั่นเองต่อมาครับในช่วงศตวรรษที่ 18-19 นะครับอังกฤษเนี่ยก็เข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมทีนี้ลอนดอนเนี่ยก็ยิ่งเติบโตเร็วขึ้นไปอีกมีทั้งโรงงานมีแรงงานคนอพยพมาจากทั่วทุกสารทิศนะฮะกลายเป็นศูนย์กลางของโลกในด้านเศรษฐกิจการเงินและวัฒนธรรมและพอเมืองเติบโตเนี่ยครับก็ต้องมีระบบเดินทางที่รองรับคนจำนวนมากใช่ไหมและนี่แหละครับคือที่มาของรถไฟใต้ดินแห่งแรกของโลกครับคนลอนดอนครับเรียกกันว่า The Tube นะครับเปิดใช้งานมาตั้งแต่1863ครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยเป็นแค่เส้นทางสั้นๆเองนะที่ใช้รถไฟไอน้ำจนเขาพัฒนามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็มีเส้นทางเชื่อมไปทั่วลอนดอนและจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับลอนดอนก็ยังคงเป็น1 ในเมืองสำคัญของโลกเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และความทันสมัยผสมผสานกันอย่างลงตัวซึ่งเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าลอนดอนรอบนี้จะพาทุกคนไปที่ไหนกันบ้าง
แต่ถ้าไม่เห็นกล้องแต่เห็นเย็นทำก็เลยทำด้วย อันนี้คือเด็กอังกฤษเขาเคยอาศัยชีวิตอยู่ที่นี่ ใช่ เป็นเวลาเท่าไหร่นะ 1 ปี 1 ปีที่เมือง แมนเชสเตอร์ อ๋อคุณเชียร์แมนอยู่เหรอ หนูเล่าไปเล่าเรียน แล้วอยู่ลอนดอนนานไหม 1 อาทิตย์ จริงไหมเนี่ย แต่ก็ถือว่าเชี่ยวชาญ ไม่ค่อย เพราะว่าอยู่1 อาทิตย์แปลว่าต้องรู้จักอะไรดีๆ ไม่รู้ บ้าง ไปมินิมาร์ทครับ วันนี้เรานอนนะฮะ แถวย่านวอเตอร์ลูนะฮะวอเตอร์ลูก็จะอยู่ใกล้ๆกับบิ๊กเบนลอนดอนไอก็คือแลนด์มาร์คหลักแหละ มันใกล้หมดก็เลยคิดว่าเรานอนตรงนี้ดีกว่าเวลามาเที่ยวจะได้เดินได้ง่ายครับ แต่ที่แรกที่เราจะไปวันนี้แปลกนิดนึง ก็ไม่เชิงแปลกหรอกเป็นสถานที่ที่ผมอยากไปฮะก็คือเป็นมิวเซียมของหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลกนะฮะนั่นคือแจ็คเดอะริปเปอร์มิวเซียมนะก็ที่นี่มีด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่จริงกัน คือไม่ได้ไปเดินตามรอยตามในข่าวอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าไปมิวเซียมของเขานะฮะไปดมซะด้วย ดมแล้วได้เลย ถ้ามันหอมๆแล้วมันสุก นี่อันเนี้ยสุก แล้วลูกเดียว กินกล้วยตอนเช้ามีจากนี้ว่าไปใต้ดินลอนดอนนะฮะการเดินทางในลอนดอนนะครับเราสามารถที่จะใช้บัตรที่เรามีครับแตะได้เลยที่นั่งดีนะฮะแต่บรรยากาศฮิปฮอปนิวยอร์กมากเลยตอนนี้เรามาอยู่เขาเรียกว่าย่านอะไรนะ Tower Hill เขาว่าหิว ใช่ไหมครับว่าแต่นี้จะใกล้ Tower of London กับ Tower Bridge บรรยากาศร่มรื่นอากาศเย็นสบายใจโอ้เนี่ยแหละฮะโอ้มันเป็นแค่ตึกแถวเดียวเอง อันนี้ก็จองผ่านทางฟลุกมาได้เลยนะฮะพอจองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าไปดูข้างในได้ฮะแต่ถ้าหลายๆคนยังไม่เคยรู้นะครับว่าแจ็คเดอะริปเปอร์คือใครครับเราไปฟังข้อมูลคร่าวๆกันก่อนดีกว่าครับย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นะครับต้องบอกว่าลอนดอนในเวลานั้นเนี่ยรุ่งเรืองมากๆครับมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับทั้งทางด้านอุตสาหกรรมเศรษฐกิจและสังคมแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งของเมืองนะครับกลับเกิดเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องครับที่ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้นะครับและทุกคนรู้จักเขาดีครับในชื่อว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เรื่องราวทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นในปี 1888 ครับมีหญิงโสเภณีอย่างน้อย 5 รายถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมโดยมีลักษณะร่วมกันคือถูกใช้มีดชำแหละร่างกายครับและบางรายเนี่ยถูกควักอวัยวะภายในออกมาแต่ที่แตกต่างกันออกไปคือเหยื่อรายสุดท้ายครับเธอชื่อว่าแมรี่เจนแคลลี่นะครับเธอเป็นรายเดียวครับที่ถูกพบศพในห้องพักของตัวเองโดยสภาพศพเนี่ยถือว่าสยดสยองที่สุดในบรรดาทั้งหมดเพราะว่าร่างของเธอครับถูกทำลายจนแทบจำเขาเดิมไม่ได้เลยนะช่วงเวลานั้นครับมีคนตกเป็นผู้ต้องสงสัยมากมายนะครับแต่หนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงหลังๆเลยก็คือแอรอนคอสมินสกี้นะครับเขาเป็นช่างตัดผมชาวโปแลนด์ที่อพยพมาอังกฤษมีอาการป่วยทางจิตครับและเคยถูกส่งตัวไปอยู่โรงพยาบาลจิตเวชมาแล้วนะและสิ่งที่ทำให้ชื่อของเขานะครับถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งครับนั่นคือในปี 2007 ครับมีผ้าคลุมไหล่ครับที่เชื่อกันว่าเป็นของเหยื่อรายที่ 2 ถูกนำออกมาประมูลจนในหลายปีต่อมาครับก็ถูกนำเอาไปตรวจ DNA นะครับและผลที่ได้นะครับคือมันไปตรงกับทายาทของแอรอนคอสมินสกี้นั่นเองนะครับซึ่งแม้จะยังไม่ใช่หลักฐานที่ยืนยันได้ 100% ก็ตามนะครับแต่ก็ทำให้ชื่อของเขาเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับต้นๆของคดีไปแล้วนะครับและสถานที่ที่เราพาทุกคนมาวันนี้ครับนี่คือพิพิธภัณฑ์ที่บอกเล่าเรื่องราวของอาชญากรรมสะเทือนขวัญในครั้งนี้ทีนี้ครับเราจะพาย้อนกลับไปสำรวจเหตุการณ์จริงตั้งแต่ข้อมูลของเหยื่อแต่ละรายจนถึงรายชื่อของผู้ต้องสงสัยที่เคยถูกตั้งข้อหาไว้มากมายที่สำคัญคือพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับตั้งอยู่ในย่านไวท์ชาเพลนะครับซึ่งเคยเป็นอดีตย่านคนจนของลอนดอนนะและก็คือสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมทั้งหมดด้วยนั่นเองข้างหน้าก็เป็นเมอร์เชนไดส์ก่อนเนี่ยลองไปดูกันอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในลอนดอนยุคนั้นนะบรรยากาศบ้านเมืองเราเดินนะครับไล่แต่ชั้นบนเนี่ยค่อยๆลงมาข้างล่างนะอันนี้เป็นเหยื่อคนที่เด็กที่สุดนะเขาก็จะมีรูปเนี้ยติดให้ดูแล้วก็มีเพลงหลอนมาก
กี่ยวกับสถานีตำรวจ สถานีตำรวจ แล้วก็คนที่นั่งอยู่คือสารวัตรที่ทำคดีแจ็คเดอะริปเปอร์ในปีนั้น สารวัตรเมงูเล็ก ไม่ใช่สารวัตรแอปเปิลลิน โอเคนั่นโคนันโทษทีมันเขาก็จำลองเป็นภาพเนาะตอนที่เขามีการสืบคดีนะฮะเนี่ยครับเหมือนในหนังเลยที่จะต้องแบบเอาเชือกเอาได้ายใช่ไหมเส้นๆอ่ะมาโยงความเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าเนี่ยในถนนเนี่ยฮะที่มันเกิดคดีเนี่ยมันก็อยู่ในละแวกเดียวกัน ใน นะ ย่านเดียวกัน แต่ว่าผู้ร้ายเนี่ยก็คือต้องเป็นคนที่อาศัยอยู่ในแถบนั้นแล้วก็จะมีผู้ต้องสงสัยหลายคนใช่ไหม ว่าเป็นคนอยู่ที่ นี่คือสันนิษฐานอันล่าสุดใช่ป่ะ คือเหมือนนานมาแล้วเขาก็สันนิษฐานคนนี้เพราะว่าเหมือนแบบเขาพื้นฐานเขาเหมือนเป็นผู้ป่วยจิตเวชที่ไม่ชอบผู้หญิง อืม แต่ว่าก็มีคนบอกว่าแบบเหมือนเขาก็เหมือนตายไปแล้ว หรือไม่ก็คือโดนจับไปบำบัดแล้วไม่น่าจะใช่แล้วอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆเหมือนกับเขาเข้าออกโรงพยาบาลตลอด แล้วก็เถียงๆกัน ใช่ คนนี้ชื่อว่าอารอนเหรอโคมินสกี้เป็นชื่อรัสเซียเหรอ คือเขาบอกแค่ว่าเหมือนเป็นชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวอังกฤษเพราะ อื ว่าม ผมดำตาน้ำตาลอะไร อื เงี้ ม ยซึ่งคนอังกฤษยุคนั้นแบบผมบอลปากอะค่ะแต่ว่าที่แบบที่ตลกคือเจ้าชายก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยด้วยมีเจ้าชายด้วยมีแบบทายาท พรินซ์อัลเบิร์ตวิกเตอร์อ๋อนี่คือจดหมายแจ็คเดอะริปเปอร์ จะ เขียน แบบฟอร์มเฮลอะไรอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นก๊อปปี้มาให้ดูนะหรือเปล่า แต่ทำไมต้องใส่กรอบผมมีภาพนะครับ ภาพศพเลยอะให้ดู แบบไม่ใส่เสื้อผ้าเลยนะฮะอันนี้เราไม่น่าจะถ่ายแล้วกัน เพราะว่าถ้าใครอยากเห็นของจริงมาดูที่มิวเซียมนะครับ แต่คือตรงนี้เขาถ่ายรูปนะครับของเหยื่อตอนที่เสียชีวิตแล้วนะครับ มีให้ดูตรงนี้เลย ที่ผมกำลังดูอยู่เนี่ยโอ้นั้นหนังสือพิมพ์เขาแบบสวยมาก เขาแบบวาดเป็นการ์ตูนไปเลยอ่ะอ๋อแต่มันก็ใช้ในการบอกเรื่องอะเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้น Second floor นะครับ อันนี้เขาก็จะเขียนว่าเป็นฟิลว่านี่คือห้องนั่งเล่นของ Jack the Ripper อารมณ์แบบในห้องเขามีอะไรบ้างอย่างเงี้ย หนังสือขาดจะบอกว่าที่นี่แคบมากเนี่ยถ้าเกิดว่ามาตอนที่คนเยอะนี่คือแบบจะดูลำบากมากแต่ตกใจนะมีคนอยู่ในห้องนะฮะ เขาเป็นคนจริง พี่ก็ตกใจตอนแรก ๆเกือบกรีดใส่เขา จริงเหรอเกือบกรี๊ดเลยเหรอเมื่อกี้พี่หุ้ยเมื่อกี้พี่หุ้ยตอนเดินมาอันนี้ก็เซตเป็นฉากนะครับ ตอนที่แคทเธอรีนเอ็ดดาวเหรอดาวเวสถูกเอ็ดโดแล้ว WES อะไม่ออกเสียงเหรอ เอ็ดโดสอ๋อแคทเธอรีนเอ็ดโดสก็คือถูกฆ่าก็คือนี่เป็นจำลองฉากนั้นนะฮะยังไงนะ คืนนั้นจะมีเหยื่อ2 คนคือปกติเขาจะเหมือนทำงานฆาตกรรมอะแค่คืนละคน แต่ว่าคืนนั้นอะเหมือนกับคนที่4อะก่อนหน้าคนแคทเธอรีนอะเขาโดนฆาตกรรมไป แล้วเขาสันนิษฐานว่าคุณแคทเธอรีนไปเห็นแล้วก็เลยถูกฆาตกรรมต่อ เห็นเหตุการณ์ ใช่ เป็นพยาน เห็นเหตุการณ์ อะฟิลนั้นอะ ก็เลยโดนฆ่าแล้วก็โดนตัดหูเพราะที่สถานการณ์นั้นก็คือแบบคิดว่าเห็นและได้ยินก็เลยต้องตัดหูออกอะไร อันนี้เขาจำลองนะครับ เป็นซาวที่เปิดโอเคข้างล่างเป็นห้องสุดท้ายนะครับมีห้องน้ำด้วยอุ้ยตกใจอีกแล้วตอนแรกนึกว่าคนจริงนะไม่ใช่คนจริงนี่เขาเขียนนะครับว่าเหยื่อส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมาที่ผับนี้ก่อนไม่รู้เนี่ยเขาเขียนนะเนี่ย 10 Bells Pub นะครับ during the autumn of terror in 1888แล้วผมเซิร์ช Google Map ว่า The 10 Bell เนี่ยยังมีอยู่จริงไหมมี The 10 Bell เหรอผับนี้ยังมีเปิดอยู่เหรอเนี่ยโอ้ ผับ
เก่าแก่ เป็นผับแต่ว่าเป็นอันเดียวกันเลยเพราะว่าห่างกันโลนึงได้ไหม แต่ว่าอันเนี้ยเขาจำลองเป็นบรรยากาศยุคนั้น เข้าใจแต่หมายถึงว่าอันเนี้ยก็คือไม่ปิดจนถึงทุกวันเนี้ยหรอ100 กว่าปีเนี่ยนะ คิดว่าใช่ โหน่าไปเหมือนกันนะมิวเซียมแจ็คเดอะริปเปอร์ฮะใครสนใจประวัติศาสตร์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมอย่างเงี้ยก็มาดูที่มิวเซียมนี้ได้แล้วก็จริงๆเนี่ยตรงนี้ก็จะใกล้กับถนนไวท์ชาเพลนะครับแล้วก็เป็นย่านที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยเกิดเหตุฆาตกรรมคือบางคนเนี่ยก็อาจจะซื้อทัวร์ตามรอยนะครับตามจุดต่างๆที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็ผับ The Ten Bells นะครับก็ยังมีอยู่นะเราก็สามารถที่จะไปดูของจริงได้ฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปกันจองไว้รอบกี่โมง11:30นะครับนั่นคือ Tower of Londonถึงแล้วนะฮะที่นี่คือ Tower of London เขาบอกว่าที่นี่นะเป็นทั้งป้อมปราการราชวังเป็นคุกเป็นสวนสัตว์คือเคยเป็นมาแทบทุกอย่างนะฮะอยู่ตรงนี้เลยกลางเมืองเลยอยู่ติดๆกับ Tower Bridge นะครับ และหนึ่งในไฮไลท์ริมแม่น้ำเทมส์ของลอนดอนนะครับนี่คือ Tower of London นะเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่มากๆของอังกฤษถูกสร้างขึ้นในปี 1078 โดยพระเจ้าวิลเลียมที่1นะครับหรือว่าวิลเลียมผู้พิชิตนั่นเองนะคือเดิมทีเนี่ยครับถูกใช้เป็นป้อมปราการที่เรียกว่า White Tower นะและต่อมาถูกต่อเติมให้กลายเป็นพระราชวังแต่สิ่งที่ทำให้หอคอยแห่งนี้ครับโด่งดังที่สุดคือการถูกใช้เป็นที่คุมขังคนในราชวงศ์อังกฤษครับและหนึ่งในคนที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือแอนน์ โบลีนนั่นเองเธอคือพระมเหสีองค์ที่2ของพระเจ้าเฮนรี่ที่8นะครับแต่เพียงไม่กี่ปีต่อมาครับเธอถูกกล่าวหาว่าคบชู้ทำให้ถูกนำตัวมาขังไว้ที่หอคอยแห่งนี้และถูกสั่งประหารชีวิตที่นี่ในปี 1536 ครับและในเวลาต่อมาครับลูกสาวของแอนน์ โบลีนครับก็ได้ขึ้นครองราชย์ครับกลายมาเป็นควีนอลิซาเบธที่1ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะถือว่าเป็นหนึ่งในราชินีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษนะครับและจนถึงทุกวันนี้ครับหลายคนยังเชื่อว่าวิญญาณของแอนน์ โบลีนนะครับยังคงปรากฏตัวให้เห็นอยู่ในภายในหอคอยนะและไม่ใช่แค่แอนน์ โบลีนเท่านั้นนะครับเพราะว่ายังมีเลดี้เจนเกรย์นะครับราชินีผู้ครองบัลลังก์เพียง 9 วันครับก็เคยถูกขังและประหารชีวิตภายในหอคอยแห่งนี้ด้วยแล้วก็ยังมีคนในราชวงศ์อีกหลายคนนะครับที่จบชีวิตลงที่นี่ซึ่งคนก็เชื่อกันนะครับว่าวิญญาณของพวกเขานะครับยังคงวนเวียนอยู่ไม่ไปไหนจนทำให้ที่นี่ครับขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีผีเยอะและเฮี้ยนที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษเลยที่นี่เราต้องจองเป็นรอบนะครับเพราะว่าเวลาเข้าแต่ละรอบเนี่ยเราจะต้องเลือกเวลานะซึ่งอันนี้ก็จองผ่านกรุ๊ปมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรอบ 11:30 นะฮะคิดว่าบางรอบถ้าคนเยอะเกินเขาก็น่าจะไม่ให้เข้านะมันก็ต้องดูว่ามันเต็มหรือเปล่าแต่ใหญ่มากนะนี่อยู่ข้างๆปกติรอบๆนี้ไม่มีน้ำเหรอหรือว่ามันเมื่อก่อนมีตอนนี้ปลูกใช่ไหมตอนแรกเห็นเหมือนธนูนึกว่ามีคนยืนจะยิงธนูจริงๆไม่ใช่นะเป็นหุ่นว้าวอันนี้มีเป็นเหมือนซากกำแพงเก่าเหรออยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะยืนดูได้ที่นี่เป็น World Heritage นะฮะเป็น Fortress ก็คือเป็นป้อมปราการเป็น Palace เป็นคุกนะฮะโอ้โหใช้ครบคือมันเปลี่ยนตามยุคสมัยถูกไหมไม่ได้ใช้พร้อมกันข้างหน้าเราเป็น Tower Bridge นะฮะนี่เป็นสะพานที่เรามักจะเห็นในหนังบ่อยๆที่ยกขึ้นได้นะครับมีเรือผ่านพอดีและอย่างที่หลายคนรู้จักกันดีนะครับว่าลอนดอนเนี่ยนะครับมีแม่น้ำสายสำคัญชื่อว่าแม่น้ำเทมส์ใช่ไหมถือว่าเป็นเส้นทางหลักของเมืองมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับซึ่งอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่อยู่ริมแม่น้ำนี้ครับคือสะพานหอคอยหรือว่า Tower Bridge นั่นเองครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่หลายคนเนี่ยมักจะสับสนนะครับเข้าใจว่าที่นี่คือ London Bridge นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับที่นี่ชื่อจริงๆคือ Tower Bridge ส่วน London Bridge นะครับเป็นอีกสะพานหนึ่งครับซึ่งอยู่ถัดไปนั่นเองนะและสะพานนี้ครับถูกสร้างขึ้นนะครับในช่วงปลายศตวรรษที่19ครับเพื่อแก้ปัญหาจราจรในลอนดอนที่ติดขัดในช่วงเวลานั้นนะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสะพานนี้ไม่ใช่แค่สวยเท่านั้นนะแต่กว่าเขาจะสร้างเสร็จเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าต้องใช้เวลากว่า8 ปีเต็มมีค่าใช้จ่ายมากกว่า1 ล้านปอนด์และใช้อิฐไปมากกว่า31 ล้านก้อนและตอนที่เปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ยนะครับ Tower Bridge เนี่ยนะครับถือว่าเป็นสะพานยกที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นเลยนะเพราะว่ามันสามารถยกตัวสะพานขึ้นให้เรือเนี่ยผ่านไปได้โดยใช้พลังงานไอน้ำนะฮะก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับจะเปลี่ยนมาใช้ระบบไฟฟ้าในภายหลังส่วนดีไซน์ของสะพานก็ไม่ธรรมดานะครับเป็นแบบนีโอโกธิกนะครับให้เข้ากับหอคอยแห่งลอนดอนที่อยู่ใกล้กันด้วยนะจนหลายคนคิดว่ามันคือสะพานยุคกลางทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเพิ่งมีมาไม่ถึง150 ปีนี้เองนะและทุกวันนี้นะครับนอกจากจะเป็นสะพานที่ใช้งานจริงแล้วเนี่ยก็ยังเป็นจุดถ่ายรูปที่นักท่องเที่ยวครับต้องแวะมากันสักครั้งหนึ่งนั่นเอง
Uber Boat แล้วมันไปไหนมันโฆษณาเฉยป่ะ ไม่ เราเรียกได้เหรอแวะรับแล้วเหรอ เราจะต้องไปขึ้นที่ท่าเรือ อ๋อไม่ได้แบบกดเรียกแล้วนั่งไปไหน มันก็จะมีสถานีบอก มานั่งชมวิวกันบ้างดูทรงแล้วรู้สึกว่าบ้านเขาถังขยะเยอะมากเลยเนี่ย1 ถังใช่ไหมข้างหน้าเรามีอีก2 ถัง3 ถังคือมีทุกจุดอ่ะดูฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นปะมีถังขยะหมดโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าข้างในกันนะฮะนี่คือหน้าประตูทางเข้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็สามารถออกมาถ่าย Tower Bridge ต่อได้ด้วยมันอยู่ติดกันนะครับ QR code ส่งเข้าเมลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะโอเคยื่นเลย3 คนคือที่นี่มันเคยใช้เป็นสวนสัตว์หลวงตอนพระเจ้า เหมือนไม่แน่ใจว่าช่วงไหนแต่ช่วงคิงเฮนรี่ที่ 3 ก็คืออ ม เวลาพระราชคันตุกะมา อือฮึ เขาก็จะมีการแลกเปลี่ยนสัตว์กัน อืม ซึ่งตอนนั้นเหมือนนอร์เวย์มา อ่า แล้วให้เป็นหมีขั้วโลกมา แล้วนอร์เวย์เอาหมีขั้วโลกมา ใช่ ขึ้นมาทางเรืออย่างเงี้ยเหรอ น่าจะใช่ หรอ แต่ว่ามันก็คงจะหนาวกว่านี้ในสมัยก่อนเลยแล้วเขาก็เหมือนเอาโซ่อะล่ามขาหมีขั้วโลกไว้แล้วก็ให้ลงไปว่ายน้ำหาปลาในแม่น้ำเทมส์ ก็เป็นหมีขั้วโลกตัวแรกที่อยู่ในแม่น้ำเทมส์ซึ่งก็เดาว่าน่าจะเป็น ตัวเดียว ตัวนี้ เพราะว่าเล่ามาตั้งนานนะนี่ที่เขาทำไว้ก็น่าจะเป็นไอหมอเนี่ยแหละโอเคครับโหใหญ่มาก ก็เป็นพาเลทก็ไม่แปลกใจนะแต่ว่าเหมือนมีเมืองหนึ่งอยู่ในนี้อีกทีนึงอ่ะโอ้โหอุ้ยอีกาเต็มเลยอ่ะแล้วใกล้ชิดซะด้วยเรเวนระวังนะครับเรเวนเมย์ไบต์นะครับก็คือมันกัดนะเนี่ยเขาบอกไอ้นี่มันอันธพาลนะดิไอ้นกเนี่ยแล้วมันมีบางตัวโดนจับบางตัวอยู่ข้างนอกคืออะไรวะมีชื่อด้วยอ่ะป้ายแทะป้ายอีกแทะป้ายเขาโอผมกำลังสงสัยอยู่ว่าที่เนี่ยมีอีกาใช่ไหมครับที่เขาตั้งชื่อให้เสร็จสับเลยนะแต่ว่าก็มีตัวข้างนอกมาข้างนอกคือไม่เกี่ยวใช่ไหมแค่มายุ่งเฉยๆนี่ครับเลี้ยงแบบอย่างดีไม่ค่อยเห็นคนเลี้ยงอีกาไว้ในกรงอย่างนี้ครับมันไม่ได้อีกาธรรมดานะมันตัวใหญ่แบบใหญ่เบ้อเริ่มอ่ะใหญ่เท่าลูกหมาเขาบอกว่าเหตุผลที่มีอีกานะครับหรือว่าเรเวนอยู่ใน Tower of London นะเพราะว่าตามตำนานของอังกฤษเชื่อว่าหากอีกาหายไปจากหอคอยแห่งลอนดอนอาณาจักรและราชวงศ์อังกฤษจะถึงการล่มสลายฮะเขาก็เลยต้องเลี้ยงอีกาไว้แบบเลี้ยงอย่างเคร่งครัดทำไว้ตลอดเวลาอย่างน้อย6 ตัวและต้องมีผู้ดูแลประจำด้วยนะเขาเรียกว่า Raven Master นะฮะเพราะคืออันนี้เป็นความเชื่อในตำนานเขาก็เลยต้องมีอีกา6 ตัวแต่นี่ก็มีเกินนะมี8อย่างน้อย6 ตัวและตัวข้างนอกเกี่ยวอะไรตัวข้างนอกคือไม้เฉยอย่างเงี้ยเหรอ ด้านหลังมันเปิดไว้ ไหนข้างหลังเปิดเหรอ ใช่ที่มันออกไป อ๋อเขาไม่ได้ขังเหรอ ก็คือเขาเลี้ยงแบบปล่อยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเนี่ย มีหัวลูก ไม่นี่ ข้างหลังก็ปิดนี่อ๋อกรงนี้เปิดเหรออ๋อแล้วเขาก็ไม่ไปไหนเหรอเขาก็อยู่ตรงนี้มีข้าวกินทุกวันอย่างเงี้ยเหรอที่มาของคำว่าหุบปากก็คือเอาปากมีปากหนึ่งงับไว้หุบปากซะอย่าพูดมากอันนี้อารมณ์แบบห้ามผัวพูดอะข้างหลังก็จะมีข้อมูลนะเกี่ยวกับอีกาเขาก็มีป้ายบอกนะครับว่าทำไมเนี่ยเป็นมิธแอนด์เลเจนด์เนี่ยคือตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับว่าทำไมต้องมีการเก็บเรเวนเอาไว้ในหอคอยนี้ด้วยนะฮะก็เขาก็จะมีเขียนอธิบายไว้หมดเลยก็คนมาก็จะไม่งงนะมันต้องมีอีกาอะไรเงี้ยบรรยากาศเหมือนย้อนยุคเฮ้ยอะไรอ่ะเขาปลูกดอกอะไรขึ้นเต็มเลยเขาบอกว่าประตูเนี้ยเมื่อก่อนก็เป็นทางเข้าออกของกษัตริย์อะไรเงี้ยราชวงศ์อะไรเงี้ยแต่ต่อมาก็ถูกเปลี่ยนนะครับเป็นทางเข้าของนักโทษพวกกบฏคนทรยศเขาก็เลยตั้งชื่อนี้ Traitor Gate เขาบอกว่านักโทษส่วนใหญ่ที่ถูกนำผ่านประตูนี้นะครับมักถูกประหารแล้วก็ไม่ได้กลับไปอีกเลยนะก็เลยเป็นหนึ่งในประตูที่น่ากลัวนะครับเกี่ยวข้องกับแบบโศกนาฏกรรมต่างๆบุคคลสำคัญในอังกฤษหลายคนเลยนะเขาก็มีการเขียนข้อมูลไว้ส่วนนี้ครับเรากำลังจะเข้าไป Bloody Tower หอคอยแห่งเลือดเดี๋ยวเราจะลงไปนี้ At the Tower ก็คือเป็นห้องทรมานนะฮะอยู่ข้างล่างที่เขาสร้างไว้ก่อนลงมีคำเตือนด้วยนะฮะบอกว่าเนี่ยในนี้มันจะมีพวกกราฟิกภาพนะครับอะไรต่างๆ ที่แบบอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจของผู้ชมบางคนนะเพราะฉะนั้นก็ไปดูกันครับโอ้โหคือมันจะใช้เนี่ยเพราะว่าที่ทางมันเล็กมากนะฮะในนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องทรมานต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องหาคำอธิบายนะอุ้ยอันนี้แบบโหดมากคือให้คนนั่งเงี้ยแล้วบีบใช่ไหมบีบแบบทั้งตัวแต่ละเครื่องนี่ก็คือจับคนนะครับมัดมือมัดเท้านะครับแล้วก็เครื่องนี้ก็ดึงให้ตัวแยกออกจากกันแบบ
ทรมานแบบยืดตัวเนี่ยมันน่ากลัวตรงมันมีรอยคนที่เราเห็นไหมจับขึงแขนขึ้นมาแล้วก็ดึงน่ากลัวมากก็คือนี่ก็เป็น torture room ครับที่แบบเครื่องทรมานในอังกฤษแต่เขาบอกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้แบบเป็นกินช่วงเวลายาวนานขนาดนั้นที่เขาแบบมีการทรมานอะไรอย่างเงี้ยในประวัติศาสตร์ก็อาจจะไปศึกษาเพิ่มนะถ้าใครสนใจเรื่องพวกนี้แต่ว่าน่ากลัวมากเครื่องแบบนั้นอันนี้คือไวท์ทาวเวอร์นะครับเขาเรียกว่าเป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุดในนี้เป็นทั้งพระราชวังเป็นทั้งป้อมปราการแล้วก็เป็นคุกแต่ว่าสำหรับชนชั้นสูงชุกชนชั้นสูงก็คือราชินีก็เคยอยู่ที่นี่ใช่ไหมเป็นคุกสำหรับนักโทษเช่นพระนางแอนส์โบลินแล้วก็เป็นที่ประหารชีวิตด้วยโอเคนี่นะทางเข้าอุ้ยโอ้ยมีเกราะในยุคนั้นให้ดูด้วยนี่อันนี้ใส่ที่ม้านะตรงตู้ก็จะมีเขียนนะครับว่าเป็นยุคของเนี่ย King Henry ที่ 8โอ้เยอะมากในนี้เป็นชาเพลแล้วนะครับเขาก็จะบอกให้เราถอดหมวกออกโอ้เขามีเป็นแบบดาบของแต่ละพระองค์ด้วยนะฮะโอ้ทำเท่มากโอ้นี่คือขวานโล่นะครับหมวกสวยมากโอ้โหทางอะไรครับเนี่ยอันนี้น่าจะสมัยใหม่แล้วมีไฟโอ้ห้องอาวุธนี่คือปืนใหญ่นี่คือปืนในสมัยนั้นนะโอ้ยเยอะมากก็อยู่ข้างในจนมึนออกมาข้างนอกแล้วนะครับถ้าคนต่อคิวเข้าอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดจะบอกว่าที่นี่ถ้าดูละเอียดอ่ะโอ้โหใช้เวลาทั้งวันนะครับเฮ้ยทหารเดินมาดีExcuse me, can I take a photo with you? Yeah, of course you can. Okay, can you just tell me? I'll stand still and you, yeah. Say hi. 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 Thank you. Have a nice day. Okay. Bye-bye, thank you. Hi guys. เขา nice มากเลยออกมาแล้วนะฮะก็คือซื้อไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรนะครับเป็นฟิชแอนด์ชิพเดินออกมาจากทาวเวอร์ก็ไปหาที่นั่งกินเอาซอสโอ้มันใหญ่นะเนี่ยซื้อเสร็จนะฮะได้มาเป็นแบบนี้แล้วคุณก็ต้องไปหาที่นั่งเอาเองซึ่งผมก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วตรงนี้นี่เองสั่งมาก็นั่งกินไปเลยนะจริงๆเขาไม่ได้สะดวกมากแต่ก็โอเคใช้ได้อะtraditional fish and chip โอเคอยู่เรามาเดินริมน้ำกันนะฮะจังหวะ Tower Bridge นะครับยกขึ้นพอดีเลยนะฮะได้เห็นก็คนก็ถ่ายกันเต็มเลยว่าสะพานยกขึ้นนะจังหวะนี้คนก็จะข้ามไม่ได้นะครับเขาให้เรือผ่านไหนเรือหรือเรือยังอีกไกลหรือยกเป็นเวลาหรืออะไรไม่เห็นมีเรือเลยเรืออยู่ฝั่งนู้นเหรอนี่ฮะเรากำลังจะเดินข้ามลอนดอนบริดจ์นะครับนี่ครับอยู่บนลอนดอนบริดจ์แล้วจากลอนดอนบริดจ์เนี่ยมองไปจะเห็นทาวเวอร์บริดจ์โอเคเรากำลังจะไปนี่ครับโบโรมาร์เก็ตนะฮะก็เป็นตลาดข้างล่างคึกคักมากในอดีตนะครับลอนดอนถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งตามแนวแม่น้ำเทมส์นะครับฝั่งเหนือคือที่ตั้งของนครลอนดอนส่วนฝั่งใต้เนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าซาเทิร์กนะครับผมซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย
ถือว่าเป็นย่านของชนชั้นแรงงานที่ยังไม่ได้เจริญเท่ากับฝั่งเมืองนะทั้งสองฝั่งถูกเชื่อมเข้าหากันด้วยสะพานลอนดอนซึ่งในยุคนั้นเนี่ยนะครับเป็นเส้นทางหลักนะครับในการใช้ข้ามแม่น้ำเทมส์นั่นเองและแน่นอนนะครับว่าตรงไหนที่คนผ่านเยอะก็มักจะกลายเป็นแหล่งค้าขายบริเวณเชิงสะพานลอนดอนนี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของหนึ่งในตลาดที่เก่าแก่ที่สุดของลอนดอนนั่นคือโบโรมาร์เก็ตนะตลาดนี้ครับค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นศูนย์กลางของฝั่งใต้แต่พอเมืองเริ่มขยายใหญ่ขึ้นนะครับตลาดที่ตั้งอยู่เนี่ยก็เริ่มแออัดและมีปัญหาสุดท้ายครับในปี 1754 เนี่ยทางการเขาก็มีคำสั่งให้ปิดตลาดเดิมไปและย้ายตลาดไปตั้งอยู่ในที่ใหม่ซึ่งอยู่ห่างจากถนนหลักก็คือที่ตั้งของตลาดในปัจจุบันนั่นเองอะไรอ่ะมันเป็นเกมแบบให้ไปหา อ๋อเหรอ มันจะอยู่มีแบบทั่วโลกเลยที่ไทยก็มีแล้วเราต้องได้กี่อันอ๋อมันอยู่ข้างบนนู้นใช่แต่ว่าต้องใช้แอปของมันชื่อว่าBad Invader แล้วผมก็ไปโหลดอะไรมาก็ไม่รู้นะตามเขาแต่จำได้ว่าเคยเห็นบ่อยเหมือนกันที่มันเป็นเหมือนเตอร์ติดแต่ญี่ปุ่นก็มีแพ็กแมนเหมือนแพ็กแมนนะนี่คือตลาดที่อยู่เป็น100 ปีนะแต่ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนขยับขยายเนาะข้างล่างก็มีร้านดูงี้มากินข้าวนี้ดีกว่าเพราะว่านี่ดูมีโอ้เป็นพันปีเลยเหรอบ้าบอตั้งแต่ศตวรรษที่12พันเลยเหรอพี่เป็นพันเลยโอ้แล้วนี่แท็บเห็นแล้วไม่ไหวแปลว่าร้านนี้ดังนะเนี่ยคนต่อคิวกันเต็มเลยอะเบอร์เกอร์เนี่ยเขาก็นั่งกินกันบนพื้นเลยนะนั่งกันข้างทางตรงไหนว่างก็กินก็แปลง่ายว่าตรงนี้คือจุดสตรีทฟู้ดของลอนดอนนะเพราะทุกคนก็มากินกันเต็มไปหมดเลยนี่ตัวใหญ่กินเบอร์เกอร์กันอะไรนะก็จะเด่นมีออยสเตอร์มีฟิชแอนด์ชิพก็จะมีร้านดังอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีสตรอเบอรี่ราดช็อกโกแลตว้าวเข้าไปข้างในจะกินว้าวมีของกินเยอะมากโอ้แบบบรรยากาศแบบคลาสสิกมากที่เนี่ยเหมือนเคยมาแล้วเลยจำไม่ค่อยได้แล้วมีฟิชแอนด์ชิพร้านดังอันนี้เหรออันนี้คือร้านดังโอ้ดูคิวซะก่อนคุณผู้ชมอย่าหวังอ๋อก็คือไม่ได้ทำเอาไว้แล้วก็คือทอดจานต่อจานคนเยอะมากนะต่อคิวไวน์มัชรูมริซอตโต้ว้าวกลิ่นทรัฟเฟิลแรงมากแล้วคนเยอะมากทุกร้านไม่ได้คาดหวังว่าจะได้กินเลยอันนี้ร้านสตรอเบอรี่อ๋อที่แบบเป็นถ้วยมีสตรอเบอรี่แล้วช็อกโกแลตอยู่ข้างบนเนี่ยโหทิวยาวเกินแต่ว่ามันจะรันเร็วนะใช่เพราะว่าเขาทำเร็วเขาแค่เอาสตรอเบอรี่ใส่แล้วก็กดช็อกโกแลตโอ้ข้าวผัดสเปนนะเขาทำแบบสดหม้อเบ้อเริ่มเลยน่ากินมากแล้วก็พวกซีฟู้ดนะฮะเราสามารถสั่งได้เลยที่เนี่ยคือถ้าร้านไหนดังเนี่ยครับจะแบบคนมันจะเยอะแบบเวอร์เลยเยอะแบบโหแบบเต็มไปหมดอ่ะจนไม่มีทางเดินนี่ผมเลยเดินหนีออกมาก่อนเป็นตลาดที่แบบคนแบบเยอะมหาศาลคือต้องตั้งใจมากินจริงๆอ่ะถึงจะยอมต่อคิวแต่พอดีเรากินข้าวแล้วนะก็เลยแบบตอนแรกกะจะเดินซื้อชิมอะไรอย่างเงี้ยแต่โอ้โหมันไม่คุ้มต่อแต่ว่าทุกคนมาเที่ยวครับก็เป็นที่หนึ่งที่ต้องมาแหละนะมากินข้าวก็ตั้งเวลาไว้เลยว่าจะมากินตอนรอบกี่โมงไปมาอีกมาร์เก็ตหนึ่งนะฮะนี่คือ Leiden Hall Market นะครับเป็นอีกโลเคชั่นหนึ่งที่เขาใช้ถ่าย Harry Potter นะครับหรือว่าตอกแดกอนใช่ไหมครับชื่ออยู่นะใช่แล้วครับโอ้ข้างในสวยมากไปตลาดฝั่งใต้มาแล้วครับกลับมาที่ลอนดอนฝั่งเหนือกันบ้างครับตอนนี้เราอยู่กันที่ Leiden Hall Market นะตลาดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ปี 1321 เดิมทีนะครับที่นี่เป็นตลาดขายเนื้อครับต่อมาในช่วงศตวรรษที่ 15-16 เนี่ยตลาดก็ขยายใหญ่ขึ้นมีทั้งปลาไข่เนยชีสธัญพืชไปจนถึงหนังสัตว์กลายเป็นหนึ่งในตลาดที่คึกคักที่สุดของลอนดอนในยุคนั้นนะครับแต่แล้วครับในปี 1666 เนี่ยก็เกิดไฟไหม้ใหญ่ในลอนดอนซึ่งเผาตลาดนี้ไปบางส่วนนะพอมีการบูรณะใหม่นะครับก็เปลี่ยนให้เป็นตลาดในร่มครั้งแรกนะจนมาถึงในศตวรรษที่ 19 นะครับเขาก็ได้ปรับโครงสร้างอาคารจากหินแบบเดิมครับให้กลายเป็นโครงเหล็กดัดและกระจกแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนะและพอเราเดินเข้ามาในตลาดเนี่ยครับเราจะเห็นว่ามีร้านค้าคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็บาร์มากมายแถมที่นี่ยังเป็นโลเคชั่นจากแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกด้วยนะ
เป็นฉากที่แฮร์รี่กับแฮกริดนะครับกำลังเดินไปที่ร้านหม้อใหญ่รั่วนั่นเองนะครับ คือเมื่อกี้เราเดินผ่านโมนูเมนต์ได้ไหมครับที่เป็นเสาขึ้นมาที่เราเดินผ่านตรงนั้นก็คือสร้างเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ไฟไหม้ใหญ่ที่ลอนดอนคือแถวๆนั้นนะไหม้หมดเลย แต่ว่าตรงนี้เป็นตลาดเดียว เป็นตลาดที่รอดผลแบบยังเหลือได้ดีมากๆคือ แล้วประเด็นเลยคือ ไม่ได้ไกล ดูหรูมากตอนแรกคิดว่าจะแบบคือแบบตลาดอะนึกออกไหมฮะนี่คือแบบโอ้โหหรูเลยนี่บรรยากาศครับก็คือแบบดูดีมากแล้วเขาก็มีตั้งออกมาข้างนอกแล้วข้างนอกเนี่ยเขาเหมือนคุยธุรกิจกันแล้วก็ดื่มเบียร์ครับผมเนี่ยข้างๆเนี่ยดื่มเบียร์กันแล้วก็มีร้านที่กำลังจะเปิดนะฮะเหมือนฟิลอเวนิวอะเป็นร้านนะไม่ได้เป็นมาร์เก็ตแบบที่เราเข้าใจอะชอบคำนี้มาก best coffee in town ของดีๆอย่างนั้นแต่ที่นี่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเนี่ยแค่ประมาณเดินมาสุดตรงเนี้ยก็หมดแล้วแต่สวย Thank you ถึงแล้วครับนั่งออกมาไกลเหมือนกันก็เลยเลือกนั่ง Uber นะฮะที่นี่คือ IFS Cloud นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะว่าลอนดอนมีเคเบิลคาร์ด้วยนะครับนั่งข้ามน้ำแล้วก็ชมวิวได้นะฮะนี่ก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะเห็นพอดีอันเนี้ยตอนแรกไม่รู้ที่เที่ยวนี้เลยจนกระทั่งไปเซิร์ชในแอป Klook นะครับว่ามันมีตั๋วที่ไหนขายบ้างใช่ป่ะแล้วก็มาเจอเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยรู้ว่ามีก็เลยลองดูซะหน่อยฮะก็เลยจองผ่าน Klook มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเอาอันเนี้ยไปขึ้นได้เลยคนไม่เยอะมากนะมันจะมีราคาแบบ one way นะครับกับไปกลับซึ่งเราซื้อเป็นไปกลับทำไมวะ ลอนดอนเนี่ยนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองยอดฮิตของนักท่องเที่ยวเลยนะเมืองนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจเยอะนะครับเวลามาเที่ยวครับต้องจองตั๋วสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ Klook ก็เป็นแอปที่ตอบโจทย์มากเพราะว่าเขาเนี่ยครับรวมบริการต่างๆทั้งสถานที่ท่องเที่ยวฮิตๆอย่าง Tower of London นะครับแล้วก็ Jack the Ripper Museum นะครับหรือว่าจะเป็นพวกบริการเกี่ยวกับการเดินทางอย่างเช่น Thames River Cruise นะครับ IFS Cloud Cable Car นะครับก็มีเหมือนกันวิธีการใช้ง่ายมากครับแค่เราไปที่แอป Klook ครับจากนั้นพิมพ์ลอนดอนและบนแอปเนี่ยก็จะโชว์บริการต่างๆนะครับในลอนดอนเนี่ยให้เราได้เลือกเพียบเลยนะต้องบอกก่อนนะครับว่าแอปใช้งานง่ายมากนะครับเพราะว่าเขามีการจัดหมวดหมู่ต่างๆเอาไว้หมดแล้วนะกดเลือกได้เลยครับตามที่เราต้องการยิ่งถ้าบริการไหนครับเขียนว่าเป็น Klook Exclusive Offer นะครับเราจะยิ่งได้ราคาคุ้มค่ากว่าเดิมนะฮะเรียกว่า Klook เนี่ยแหละครับเหมาะมากสำหรับคนชอบเดินทางนะผมเนี่ยครับชอบเวลาที่จองบริการผ่าน Klook เพราะว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยครับเราไม่ต้องเผื่อเวลาไปต่อแถวฮะและเราเนี่ยก็จองแค่ตั๋วสถานที่ท่องเที่ยวล่วงหน้าพอไปถึงหน้างานครับสแกน QR Code เข้าได้เลยฮะนอกจากนี้ครับ Klook ยังสามารถจองโรงแรมแล้วก็รถเช่าได้ด้วยนะไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวครับอย่างในลอนดอนเนี่ยครับแค่ Klook เนี่ยครับก็มีบริการครอบคลุมแทบจะทั่วอังกฤษแล้วนะจะไปเที่ยวไหนเมืองไหนในอังกฤษนะครับแค่กดเข้าแอป Klook ครับเช็คบริการที่เราต้องการและจองล่วงหน้าได้เลยแค่แพลนให้พร้อมและจองเที่ยวกับ Klook ครับก็คือซื้อปุ๊บก็ไม่ต้องไปต่อคิวซื้อแล้วนะครับเราเอา QR code เราอะสแกนกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ขึ้นไปได้เลยมันก็เปิดแล้วก็ขึ้นไปเลยไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วอยากขึ้นด้านไหนก็ขึ้นเลยอ๋อเนี่ยมันข้ามแม่น้ำนี่คือยังเป็นแม่น้ำเทมอยู่ป่ะสูงจังห้อยต่องแต่งมีการบริหารขยับแล้วโอเคก็คือเหมือนแค่นั่งข้ามมาอีกฝั่งของแม่น้ำโอ้โหแล้วจังหวะลงคือสูงมากลงแบบเนี่ยทุกคนข้างหน้ามันก็จะลงเลยนะลงแบบลงโอ้โหดูความสูงดูที่โอ้โหตอนนี้เราจะนั่งวนกลับนะครับแล้วก็กำลังลุ้นว่าไม่ให้มีคนมาขึ้นกับเราซึ่งไม่มีเรียบร้อยแต่ฝั่งนี้คนขึ้นเยอะนะฝั่งนี้คนเยอะกว่าไปแล้วบินไปเลยแล้วเอาจริงนะคือมันเป็นแบบซื้อแบบเที่ยวเดียวกับ round trip ใช่มันไม่มีคนตรวจเขาจะรู้ได้ไงว่าเรานั่ง round trip หรือว่านั่งรอบเดียวพอมาถึงปุ๊บถ้าเราไม่ลงก็คือเป็น round trip นึกออกไหมแต่มันแบบแค่สูงแต่มันไม่เห็นแลนด์มาร์กอะไรเลย
ลงมาเรียบร้อยแล้วครับคือผมว่ามันก็ขึ้นไปสูงดีแล้วก็ถ้าช่วงพระอาทิตย์ตกแสงส้มๆก็น่าจะสวยแต่ว่าประเด็นเลยคือมันไม่ค่อยมีอะไรให้ดูคือขึ้นไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้เห็นแลนด์มาร์กอะไรเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ออกมาจากไอ้โซนที่เป็นแลนด์มาร์กเนี่ยค่อนข้างพอสมควรนะฮะไกลนิดนึงนะฮะนั่งรถมาเมื่อกี้ก็กี่นาที10 กว่า 20 นาทีปะครึ่งชั่วโมงเลยโอ้ใช่20 กว่าฮะก็ไกลอยู่แล้วมันก็แบบขึ้นไปมันเห็นมุมสูงครับเห็นแม่น้ำเทมเห็นอะไรแต่ว่ามันไม่ได้เห็นแลนด์มาร์คมันเป็นแค่ตึกแล้วตึกตอนนี้ก็ดูบางๆด้วยเป็นที่โล่งๆเยอะเหมือนแบบอยู่ในเป็นเมืองที่กำลังสร้างครับโซนเนี้ยนั่นแหละก็ถ้าใครมีเวลาก็มาแล้วกันนะแต่ว่าถ้าแบบไม่ได้มีอะไรหรือว่าอยู่ในเมืองดีกว่าผมว่านะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะฮะแต่ถ้าใครอยากเห็นจริงๆเนี่ยก็มาได้ตอนเย็นๆผมแนะนำว่าตอนที่แบบแสงพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วมันสวยๆน่าจะโอเคฮะไปNational Museum นะครับโอ้คนเยอะมากจะมากินข้าวก่อนนะฮะที่นี่คือลาวคาเฟ่นะครับเป็นร้านอีสานซึ่งผมเคยมากินแล้วรอบหนึ่งสมัยหลายปีก่อนนะครับตำไทยปีไก่ทอดต้องมันเขียน BEK เขียน BEK อันนี้คืออะไร จีหมูคืออะไรวะไส้กรอกลาวไส้อั่วก็ผมเคยมากินรอบนึงจำได้ว่าอร่อยนะถ้าจำไม่ผิดนะ มาอังกฤษสิ่งที่ไม่ควรทำ ก็คือย กมือเรียกพนักงานในร้านอาหาร เพราะว่าถือว่าอะไร ถือว่าเสียมารยาท เหมือนที่อเมริกาเพื่อนที่อเมริกาบอกว่าเวลาไปอเมริกาเข้าร้านอาหารห้ามยกมือให้แบบให้สบตา ให้สบตาจนกว่าเขาจะหันมันมีเพื่อนที่ตอนเรียนที่แมนเชสเตอร์เขาก็คือยกมือด้วยความนิสัยคนไทยมันติดอะไรเงี้ยแล้วเหมือนใบเสร็จออกมาเขาโดนชาร์จเขาก็ถามว่าอันนี้คือค่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบพอคุยกันไปคุยมาก็แบบเคลียร์กันก็ไม่ได้จ่ายอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบตกใจเพราะว่ามันแบบ ใส่มาเลยเหรอค่าเสียมารยาทเนี่ยเหรอ ไม่เหมือนอาจจะแบบคิดเซอร์วิสชาร์จเกินไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ครับระวังนะแค่นั้นแหละ อย่าลืมตัว แซ่บจะดูกมูรสชาติแบบไส้เลยอะรสชาติบ้านเกิดยอดเยี่ยมไปเลยคุณผู้ชมไม่มีกระเทียมมีลาบหมูลาบหมูเค็มๆแต่ชอบถ้ามีข้าวเหนียวนะคือแบบแต่ตึ้งข้าวเหนียวยังไม่มาเนี่ยแล้วก็ตำไทยเผ็ดกลางนะเขาลืมว่าอ๋อก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็ไม่กินเยอะแบ่งกันได้พอหมูย่างมาเน้นๆอร่อยแต่น้ำจิ้มไม่แซ่บนะน้ำจิ้มเป็นหวานๆนั่นชอบแจ่วมากกว่าถ้ามีแจ่วอิ่มเรียบร้อยนะครับราคาทั้งหมด72 ปอนด์นะครับก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 3,000 กว่าบาทตีง่ายๆครับหัวละ1,000 กว่าบาทเพราะฉะนั้นถ้ากินร้านอาหารดีๆนะฮะในลอนดอนเนี่ยก็ตกประมาณหัวละ1,000คิดประมาณนี้เนาะแต่รสชาติอร่อยดีฮะแล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มกินเบียร์กันแหละเต็มไปหมดเขาชอบยืนกินหน้าร้านเขาด้วยนะเห็นปะเนี่ยแบบยืนกินชิวๆอะเดี๋ยวเราจะเดินไปย่านโซโหนะฮะโซโหก็คือเป็นแบบย่านบันเทิงแบบช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยมีพวกร้านอาหารพวกผับพวกบาร์อยู่เยอะๆนะฮะก็ไปแถวนั้นสักช่วงหนึ่งเราค่อยกลับนะก็เป็นอีกย่านหนึ่งที่แบบถ้ามาลอนดอนก็ไปเดินเล่นกันคราวนี้ผมก็ไปแฮงเอาท์ตรงนั้นแต่เดี๋ยวจะเดินผ่านสวนก่อนว้าวโหตรงนี้เส้นนี้แบบร้านอาหารเยอะมากนะข้างหน้าเขามีชุมนุมอะไรสักอย่างมีธงอังกฤษแล้วก็ธงอิสราเอลเขาประท้วงกันนะฮะแล้วก็โอ้แต่ตรงนี้บรรยากาศคนละเรื่องเลยนี่สวนสาธารณะเขาแบบเก้าอี้แบบเก้าอี้หาดอะนอนกันชิลเลยอ๋อเขามีหนังฉายอ่ะชิลมากเลยนะเขามีแบบว่าเป็นร้านอะบูธขายเบียร์นะฮะแล้วก็ฉายคอนเสิร์ตอะฉายคอนเสิร์ตแล้วก็เปิดเพลงมีเก้าอี้นั่ง
เนี่ยตรงนี้เป็นวิลเลียมเชกสเปียร์โอ้เขาสร้างแบบเป็นเหมือนอนุสาวรีย์ให้ตรงนี้เหรอมีรถ3 ล้อด้วยฮะ3 ล้อติดไฟโอ้โหคันนี้ชมพูเลยก็เป็นย่านช้อปปิ้งฮะตรงนู้นเป็นไชน่าทาวน์นะครับเมื่อวานพินกับเย็นมาแล้วไชน่าทาวน์ก็แบบเขาก็แต่งจีนเลยแล้วก็จะมีพวกอาหารจีนอาหารเกาหลีอาหารอะไรเงี้ยให้กินกันอาหารเอเชียย่านนี้ครับตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟแบบเยอะมากเลยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มืดใช่ไหมแต่ก็เริ่มเปิดกันแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ประมาณ6:30นะครับที่เขาต่อคิวคนเยอะมากแต่ละที่เราก็จะเห็นว่ามีบาร์เขาเริ่มเปิดไฟเนี่ยคนก็นั่งชิลกันแถวนี้คนเยอะมากทุกที่ในลอนดอนเลยตอนนี้เหมือนคนแห่กันมาเที่ยวอ่ะความตั้งใจผมคือจะแวะมาเจอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะสัก1 แก้วนะครับไหนๆก็มาแล้วนะแล้วก็ค่อยอยู่ร้านนี้เดอะลิลิกเขากินกันหัวค่ำมากเลยแล้วเขาก็ไปเลยตอนแรกคนเต็มเลยแล้วก็พอสักพักหนึ่งปุ๊บคนหายหมดแล้วอะงงแบบเผาหัวเหรอหรือว่าพรุ่งนี้เขาทำงานหรือเปล่าเขากินกันแค่นี้เหรอเดี๋ยวรถของเราคือ LA 24นะครับคันสีเขียว LA ใช่นี่คันนี้ไม่ใช่ ไอ้คันนี้น่ารักไปหน่อยไหนสเต็กซูชิเนี่ยเหรอสเต็กแอนด์ซูชิโอเคครับก็ถึงที่พักแล้วนะฮะจริงๆตรงนี้อยู่ใกล้ลอนดอนอายมากนะครับอย่างที่วันนี้เราไปเคเบิลคาร์มาใช่ไหมถ้าใครอยากชมวิวนะผมคิดว่าลอนดอนอายดีกว่าเพราะว่ามันเห็นแลนด์มาร์คด้วยนะครับแล้วก็จองในครูก็เหมือนกันนะครับถ้าใครสนใจอยากดูวิวมุมสูงครับของเมืองลอนดอนอายผมว่าจะเห็นแลนด์มาร์คเยอะกว่าเดี๋ยววันนี้ไปนอนก่อนพรุ่งนี้จะพาไปกันต่อครับว่าในลอนดอนมีอะไรอีกบ้างไปอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่อันแสนสดใสจุกรูนะหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าตอนเช้าที่อันนี้อ่านว่าอะไรเฟรดจะมีอยู่ในลอนดอนในอังกฤษเยอะในยุโรปก็มีนะจำได้เป็นฟิลแบบขนมปังกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้กำลังเดินไปในจุดแลนด์มาร์คสำคัญอีกที่หนึ่งนะของลอนดอนนั่นคือพระราชวังบักกิงแฮมนะจริงๆแล้วตอน 11 โมงเนี่ยเขาจะมีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนกะนะฮะของทหารกาดนะครับแต่ว่าพอยคือเปลี่ยน 11 โมงใช่ไหมตอนนี้ 11 โมงแล้ว1 นาทียังไม่ถึงเพราะเหมือนถนนมันปิดนะฮะแล้วกลายเป็นว่าต้องลงแล้วก็เดินเข้าไปข้างในแต่คิดว่าเขาใช้เวลาในการเปลี่ยนอยู่ไม่รู้ว่าคนจะเยอะแค่ไหนเพราะผมก็ไม่เคยมาดูเหมือนกันนะวันนี้ก็เลยกะว่าเดี๋ยวพาไปดูกันสักหน่อยนึงถ้าเราพูดถึงราชวงศ์อังกฤษแล้วก็นะครับนี่แหละครับคือหนึ่งในราชวงศ์ที่เก่าแก่และมีอิทธิพลมากที่สุดในโลกและถึงอังกฤษตอนนี้ครับจะปกครองในแบบระบอบประชาธิปไตยแล้วเนี่ยนะครับแต่ราชวงศ์เนี่ยก็ยังคงเป็นตัวแทนของความเป็นชาติและก็เป็นที่รักของคนอังกฤษหลายคนนะแต่ถ้าพูดถึงสถานที่ที่เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของราชวงศ์นะครับคงหนีไม่พ้นพระราชวังบักกิงแฮมครับรู้ไหมครับว่าที่นี่แต่แรกนะครับไม่ได้สร้างมาเป็นวังนะจริงๆแล้วครับมันเคยเป็นบ้านของยุคแห่งบักกิงแฮมซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1703 จนในเวลาต่อมาครับพระเจ้าจอร์จที่ 3 เนี่ยก็ทรงซื้อไว้ให้ราชินีอยู่นะครับและในปี 1837 ครับตอนที่พระราชินีวิกตอเรียครับขึ้นครองราชย์เนี่ยพระองค์ก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่แบบจริงจังเลยแหละกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บักกิงแฮมกลายเป็นวังหลวงของอังกฤษตั้งแต่นั้นมาครับซึ่งทุกวันนี้ครับราชวงศ์เนี่ยก็ยังคงใช้ที่นี่อยู่นะแต่พอถึงช่วงฤดูร้อนนะครับเขาก็ย้ายไปอยู่วังอื่นชั่วคราวครับทำให้ช่วงนั้นครับพระราชวังเนี่ยเปิดให้คนทั่วไปเข้าไปชมข้างในได้บางส่วนนั่นเองนะซึ่งต้องบอกว่าในวังนี้มีห้องเยอะมากนะครับถึง775ห้องเลยมีทั้งห้องรับรองครับห้องนอนห้องจัดพิธีแล้วก็ห้องเจ้าหน้าที่อีกเพียบเรียกได้ว่าถ้ามีโอกาสมาเที่ยวลอนดอนครับควรมาเห็นกับตาตัวเองสักครั้งตอนนี้ข้างหน้าเราคือถนนปิดหมดเลยนะฮะแล้วก็มีเสียงแต่ด้วยเริ่มแล้วนี่โหเขากั้นหมดเลยอะคนมารอดูเยอะมากแล้วเขาก็มีทหารมาไล่ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนกันตรงไหนนี่คนมารอเยอะกว่าพาเลทดิสนีย์แลนด์อีกนะเยอะจัดมาก
เริ่มแล้วครับเห็นทหารเห็นมาแล้วนะครับทหารใส่ชุดเหมือนบนถาดคุกกี้ที่เรากินครับไปดูกันเพลงดังแล้ว คือตอนแรกเราไม่รู้เขาเปลี่ยนตรงไหนใช่ไหมก็คือคนมันอยู่ทุกที่ก็เลยไม่รู้ว่ามันเห็นหมดทุกที่ไหมเขาจะเดินออกมาข้างนอกไหมหรือก็ไม่ใช่ไหมเขาเดินแค่ข้างในจักรยานเป็นทัวร์ชม หนึ่งในสิ่งที่ไม่ควรพลาดครับคือพิธีเปลี่ยนเวรยามของทหารรักษาวังนะครับเป็นหนึ่งในกิจกรรมยอดฮิตของนักท่องเที่ยวเลยนะเพราะมันไม่ได้มีแค่พิธีทางการทหารนะครับแต่มันมีความเป็นโชว์อยู่ด้วยนะคือในพิธีนี้เนี่ยนะครับทหารชุดใหม่เนี่ยจะเดินมาผลัดเปลี่ยนกับทหารชุดเดิมที่ยืนเฝ้าอยู่โดยจะมีวงโยธวาทิตนะครับมาเล่นเพลงประกอบด้วยนะส่วนใหญ่ครับจะเล่นเป็นเพลงเฉลิมฉลองในระหว่างเดินขบวนแล้วทหารเนี่ยก็จะเดินสวนกันแบบเป๊ะๆเป็นระเบียบสุดๆนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับเกิดขึ้นต่อหน้าผู้ชมที่มารอกันหน้าวังนั่นแหละถ้าใครอยากมาดูนะครับปกติพิธีนี้จะเริ่มประมาณ 11 โมงเช้าแต่แนะนำนะครับว่าให้มาก่อนเวลาสักหน่อยและควรเช็คก่อนมาด้วยนะครับว่าในเดือนนั้นเขามีวันไหนบ้าง จบแล้วครับคือต้องอยู่ชิดขอบประตูเท่านั้นนะฮะถึงจะได้เห็นอยู่รอบนอกคือได้เห็นแค่เขาเดินผ่านนะครับแค่นั้นเลยตอนนี้ครับตลาดวายเรียบร้อยแล้วนะครับคนเริ่มเดินกลับแล้วก็คือจริงๆเขาไม่เดินผ่านข้างนอกแค่นิดหน่อยนะฮะแบบ 2-3 กลุ่มวนไปวนมาแล้วส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงข้างหน้าวังเนี่ยแล้วเขาก็จะเดินสวนสนามแลกกะกันอะไรเงี้ยแต่ว่าโหเข้าถึงยากมากเพราะว่าคนมารอดูกันเต็มไปหมดเลยนะฮะหลังจากที่เขาเลิกนะครับก็สามารถเดินเที่ยวได้ตามปกติและรั้วก็จะเอาออกทีนี้ใครจะเข้าไปในบักกิงแฮมครับเขาก็สามารถไปทัวร์ข้างในได้ด้วยนะซึ่งก็ซื้อผ่านครูได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราเลือกไม่เข้านะเพราะว่าน่าใช้เวลานานครับก็เลยเดินถ่ายแค่แถวนี้พอกำลังเดินพอดีนี่คือหน้าประตูวังนะทหารก็เดินเฝ้าลาดตระเวนอยู่เมื่อเช้าหนาวนะครับแต่ว่าแดดออกตอนนี้ร้อนนะครับไม่มีแดด งงเหมือนกันเมฆครึ้มเลยดูดิตอนนี้เขาก็ปล่อยฟรีแล้วนะครับทุกคนก็จะเดินมาเต็มไปหมดตำรวจอะไรกาดเขาโดนถ่ายรูปหมดเลยครับทุกคนที่นี่ดีจังอ๋อตอนแรกถนนมันปิดใช่ไหมก็คือไม่ให้เข้ามาในโซนนี้เลยก็เลยนั่งรถมาไม่ได้ครับพอเขาเสร็จพิธีปุ๊บก็เปิดอันนี้มีทุกวันไหมจันทร์พุธจริงๆพรุ่งนี้ก็มีค่ะแต่พรุ่งนี้มี3 โมงจันทร์พุธคือต้องไปดูในเว็บไซต์มันจะบอกนะแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งก็หลายวันอยู่ที่เราจะค้างแต่จะเปลี่ยนกะวันเว้นวันและซ้ายมือของผมนะฮะก็คือทางเดินที่อยู่ในหนาวอีกแล้ว ตอนแรกแบบร้อนถอดเสื้อแล้วหนาวสักพักหนาวอะไรครับเนี่ยวันหนึ่งมันกี่อารมณ์วะเนี่ยเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะฮะงงไปหมดถัดจากราชวังครับก็เป็นนี่สวนสาธารณะและเป็นสวนสาธารณะแบบในหนังอ่ะคือมันน่านอนมากอ่ะน่าปูเสื่อนอนตอนนี้เลยเราเจอสิ่งมีชีวิตที่ลุกล้ำอำนาจอธิปไตยของแดนมนุษย์นั่นคือ The Big Pet แล้วตัวใหญ่มากดูดิแล้วก็เดินมาหาคนแบบเชื่องกับคนมากมาแล้วแต่ว่าทุกตัวเขาจะมีหมายเลขนะฮะก็น่าจะเป็นเป็ดที่แบบเขาดูแลเนาะใช่ไหมมาเฮ้ยมาหาเลยกินหญ้าโชว์มนุษย์ซะหน่อยกินหญ้าโชว์มนุษย์ซะหน่อยไปใกล้แล้วใกล้เกินไปแล้วไปไหนล่ะไปไหนลูกตัวอ้วนจัดไปแล้วตอนนี้ฝนลงเม็ดนะฮะไม่ได้ตกแรงนะตกแบบปล่อยๆแต่ว่าก็ปกติเนี่ยใครมาเที่ยวลอนดอนจะรู้ครับว่าอากาศวันหนึ่งมันหลากหลายมากเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะเพราะฉะนั้นก็พกร่มไปด้วยแล้วกันนะครับหรือไม่ก็ใส่หมวกก็ได้เพราะมันไม่ได้ตกแรงเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆวันนี้ก็เราก็อยู่แถวเนี่ยครับเวสต์มินสเตอร์บิ๊กเบนนะครับย่านนั้นลอนดอนอายจุดถ่ายรูปเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วเพราะนี่เป็นแลนด์มาร์คทั้งหมดของลอนดอนเนาะแต่เนื่องจากเราไม่เคยทำคลิปมาก่อนนะฮะที่ลอนดอนเราก็เลยรู้สึกว่างั้นคลิปลอนดอนครั้งแรกเนี่ยก็ควรจะเป็นแลนด์มาร์คนี่แหละง่ายสุดโอ้เขาต่อแถวถ่ายรูปกับตู้โทรศัพท์นะครับอ๋อตู้โทรศัพท์มันคลาสสิกไง
ข้างหน้าเราคือบิ๊กเบนแล้วนะครับนี่เป็นบิ๊กเบนของผมนะครับที่ยังไม่ซ่อมนะครับผมมาคราวที่แล้วมันซ่อมอยู่ฮะรอบนี้ไม่ซ่อมแล้วนะแล้วมีหลายตู้นะแล้วแถวยาวจัดคือทุกคนอยากถ่ายรูปกับตู้โทรศัพท์นี่แหละเป็นของเก่าคือตรงนู้นแถวยาวมากใช่ไหมเดินเลยมามีอีก2ตู้ไม่มีคนต่อ โอ้ยมันไม่ได้มีแค่2ตู้มันมี3 4 5ตู้มันเต็มไปหมดเลยเนี่ยคือแถวเนี้ยร้านไหนก็เต็มนะครับพอใจเหมือนกันเดี๋ยวลองถามร้านนี้ดูอันนี้เขาบอกว่ามีนะให้รอ10 นาทีแปลว่าโต๊ะกำลังเคลียร์อยู่แล้วเป็นเครื่องเรียกแบบนี้กินข้าวออกมาครับฝนตกอีกแล้วฮะแต่บิ๊กเบนสวยมากจริงๆจริงๆเขาบอกว่าบิ๊กเบนไม่ใช่บิ๊กเบนหอนาฬิกานี้ไม่ได้ชื่อบิ๊กเบนโอ้แต่สวยจริงนะฮะแล้วตอนนี้ก็ตกจริงนะครับไม่ได้ตกเล่นครับฝน ที่นี่น่าจะเป็นหนึ่งในจุดแรกๆนะครับที่หลายคนนึกถึงเวลาไปลอนดอนนะเรากำลังอยู่ที่หอนาฬิกาที่คนส่วนใหญ่มักจะเรียกว่าบิ๊กเบนนะครับแต่จริงๆรู้ไหมครับว่าบิ๊กเบนไม่ได้ชื่อบิ๊กเบนนะครับหลายคนงงฮะคือจะหมายความว่าบิ๊กเบนนะครับไม่ใช่ชื่อของตัวหอนาฬิกาครับแต่ชื่อจริงของหอนาฬิกานี้คือหออลิซาเบธครับถูกสร้างขึ้นนะครับเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังเวสต์มินสเตอร์นะครับผมมีความสูงประมาณ96 เมตรนะความพิเศษคือมันเป็นหอนาฬิกาที่มีหน้าปัดทั้ง4ด้านที่ใหญ่ที่สุดในโลกส่วนคำว่าบิ๊กเบนนะครับที่เราได้ยินกันจนชินแล้วเนี่ยครับจริงๆแล้วเป็นชื่อของระฆังใบใหญ่นะครับซึ่งอยู่ด้านในฮะมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า The Great Bell นะครับซึ่งหนักเกือบ14 ตันนะและจะตีทุกชั่วโมงเพื่อลั่นบอกเวลานั่นเองโดยที่มาของชื่อบิ๊กเบนนะครับก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน 100% ครับแต่เชื่อกันว่าน่าจะตั้งตามชื่อของเซอร์เบนจามินฮอลล์นะครับซึ่งเป็นคนดูแลติดตั้งหอระฆังในตอนนั้นแถมเขานะครับเป็นคนที่ตัวสูงใหญ่ด้วยครับก็เลยน่าจะเป็นที่มาของชื่อบิ๊กเบนนี่แหละแล้วผมเจอดาร์ธเวเดอร์ที่นี่ ตื่นดาร์ธเวเดอร์อยู่ข้างในตอนนี้เป็นลอนดอนในสายฝนนะฮะตรงเนี้ยมันจะเห็นแลนด์มาร์คประมาณ 2-3 อย่างนะครับมีพระราชวังเวสต์มินสเตอร์นะครับมีบิ๊กเบนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีลอนดอนอายนะครับ3จุดที่อยู่ตรงสะพานนี้เลยนี่ฮะนี่คือลอนดอนอายนะครับก็เป็นชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่มากๆเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คแล้วก็ตรงนี้ครับก็เป็นท่าเรือเวสต์มินสเตอร์ครับมันก็จะมีล่องเรือเนี่ยชมบริเวณรอบๆในแม่น้ำเทมส์ด้วยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเหมือนกันและถ้าเราหันหน้าออกจากสะพานเวสต์มินสเตอร์นะครับไปอีกฝั่งหนึ่งเราจะเห็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของลอนดอนครับนั่นคือลอนดอนอายนะเป็นชิงช้าสวรรค์ที่เปิดให้คนทั่วไปเนี่ยขึ้นไปชมวิวครั้งแรกในปี 2000 นะครับโดยชิงช้าสวรรค์นะครับมีความสูงอยู่ที่135 เมตรซึ่งตอนนั้นครับก็ต้องถือว่าสูงที่สุดในโลกแล้วนะครับก่อนจะถูกแซงในปี 2006 นะครับโดย Star of หนานชางนั่นเองครับที่ประเทศจีนนะแม้จะไม่ใช่เบอร์ 1ของโลกแล้วก็ตามนะครับแต่ลอนดอนอายก็ยังคงเป็นชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในยุโรปตะวันตกครับจนถึงตอนนี้อยู่ดีครับอีกเรื่องที่น่าสนใจครับคือตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะสร้างถาวรเลยนะมันถูกวางแผนให้เป็นโครงสร้างชั่วคราวนะครับแค่ประมาณ5 ปีเท่านั้นแต่ด้วยกระแสตอบรับโอ้โหดีมากครับคนแห่มาขึ้นกันทุกวันครับสุดท้ายเลยกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ประจำเมืองไปโดยปริยายทุกวันนี้ครับมีนักท่องเที่ยวมาเยือนลอนดอนอายเนี่ยกันเป็นล้านคนต่อปีเลยนะและใช่ครับทุกคนตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับแดดกลับมาแล้วฮะ แต่แล้วบรรยากาศก็เปลี่ยนไปครับสดใสขึ้นมาทันทีผมละเชื่อทุกคนดูที่นี่บรรยากาศคือเมื่อกี้ฝนตกใช่ไหมยืนแป๊บเดียวแดดออกร้อนแล้วอะไรครับเนี่ยทำตัวไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะ1 วันหลายฤดูมากฮะที่ลอนดอนโอเคแดดมาแล้วอะไรคือการมีรถถังวิ่งผ่านกลางเมืองแล้วข้างบนก็เป็นเหมือนคนเจอเลยไม่รู้ว่าจริงจังหรือเล่นๆนะอะไรครับเนี่ยโอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปรอขึ้นเรือรอบบ่าย 3:30นะฮะบุ๊กิ้งไว้ผ่านทางครูกนี่แหละนะครับจองเรือก็เป็นเรือล่องแม่น้ำเทมส์นะครับก็จะเป็นการชมลอนดอนในมุมมองของทางน้ำมาที่ท่าเรือเวสต์มินสเตอร์นะครับก็ซื้อมาแล้วเดี๋ยวน่าจะโชว์เป็น QR code ให้เขาได้เลยพอแดดลงปุ๊บ
หนาวอีกแล้วมาลอนดอนทั้งทีนะครับหนึ่งในกิจกรรมยอดฮิตที่ต้องไม่พลาดนะครับคือการล่องเรือในแม่น้ำเทมส์นะครับเรามาขึ้นกันที่ท่าเรือเวสต์มินสเตอร์นะครับซึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับลอนดอนอายเลยนะระหว่างที่เราล่องเรือไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราจะได้ชมวิวของ2ฝั่งแม่น้ำเทมส์นะครับเต็มไปด้วยสถานที่สำคัญต่างๆเช่นมหาวิหารเซนต์ปอลนะครับสะพานทาวเวอร์บริดจ์นะครับทาวเวอร์ออฟลอนดอนโดยเรือของเราครับจะมีจุดให้ลงหลักๆอยู่2จุดครับนั่นคือทาวเวอร์บริดจ์นะครับแล้วก็ท่าเรือกรีนิชนะครับผมซึ่งถ้าใครมีเวลาไม่มากนะครับแนะนำให้ลงที่ทาวเวอร์บริดจ์เลยก็ได้นะเพราะจะสามารถเดินไปเที่ยวต่อที่ Tower of London ได้ทันทีนะครับแต่ผมไม่รู้นะครับก็เลยนั่งแบบไปกลับนะครับสรุปนะฮะโอ้โหนานมากครับ3ชั่วโมงฮะแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าคุ้มครับนั่งเรือชมวิวลอนดอนกันไปเป็นรีเวอร์ทัวร์นะครับแต่ว่ามันจะมีบอร์ดดิ้ง A แล้วบอร์ดดิ้ง B C D E F เดี๋ยวต้องไปดูในเมลก่อนว่าของเราอันไหนนี่ฮะเรามาบอร์ดดิ้งพอยต์ A นะฮะเขาก็ให้เข้ามาเลยแล้วก็เหมือนจะรอขึ้นเนี่ยเรือกำลังจะมาถึงเหมือนจริงๆเรามาเร็วกว่ารอบของเราไปครึ่งชั่วโมงครับของเรามันบ่าย 3:30เมื่อกี้เราเดินมาสแกนตอนบ่าย 3แล้วเขาก็บอกสแกนไม่ได้เขาก็เลยให้เราเข้ามาเลยก็คือแบบประมาณว่าไม่เป็นไรมันน่าจะไม่เต็มก็เลยมาปล่อยไปนะฮะเข้ามารอบนี้กันในเรือเมื่อกี้เห็นเลยนะมีของกินขายครับมีน้ำขายมีที่นั่งในห้องแอร์ข้างล่างกับข้างบนถ้ารู้สึกว่าไม่หนาวไม่ร้อนเกินไปคิดว่านั่งข้างบนน่าจะวิวดีกว่าชมแม่น้ำเทมใช่ไหมมาขึ้นมาแล้วครับส่วนใหญ่คนไม่น่าจะนั่งข้างล่างน่าจะไปนั่งข้างในหรือเปล่าก็มีนะคิวครอบครัวบางแฟมิลี่ก็อยากนั่งข้างหน้าไปหาที่นั่งก่อนโอ้ของกินเพียบนะฮะเครื่องดื่มครบมีห้องน้ำนะครับสบายใจได้คิดว่าเหลือนั่งฝั่งไหนเนี่ยซ้ายขวางั้นหรือขวาไปแล้วด้วยความรวดเร็วติดของที่เขาขายนะฮะมีกาแฟมีอะไรครับเนี่ยเต็มเลยลันช์ด้วยเนี่ยเทียบWe do cross the river and we make a quick stop at the London Eye. So it's part of our scheduled service. There might be a few people joining us here at the London Eye. So we're going in this direction. Is everybody happy so far? Yeah. Some of you are. Okay. Excellent. Well, that's okay. We like to keep you happy. Okay, give us a couple of minutes. And I'll be back on when we leave the London Eye. Thank you. ถามว่า enjoy ไหมบอกเย่แต่ว่าsome of you ก็คือบางคนเขาเย็นบางคนนี่ตอนนี้เขาแวะลอนดอนอายก่อนนะครับน่าจะแวะรับคนเพิ่มเพราะว่าจริงๆเขาบอกว่าเราสามารถขึ้นจากท่าเรือไหนก็ได้ที่ผมดูในใบจะขึ้นลอนดอนอายก็ได้จะขึ้นในตรงเมื่อกี้ก็ได้แต่ว่าถ้าเราขึ้นอันเมื่อกี้ไอ้ตรงเวสต์มินสเตอร์เนี่ยมันจะเป็นต้นสายซึ่งต้นสายมันมีสิทธิ์เลือกที่นั่งมากกว่าถ้ามาขึ้นตรงลอนดอนอายนี่ผมว่ามันไม่มีที่ขอบๆให้อยู่แล้ว Firefighting equipment in the unlikely event. Now if you're up on the top deck, please wave and smile at the people. If you see anybody up there, give them a wave, give them a smile. There we go. So this is Charing Cross Railway Bridge. We actually pass beneath a railway line and also above a railway line. So underneath the boats running parallel are the London Underground's Bakerloo and Northern lines underneath the river. Globe Theatre, an exact replica to the style of playhouse that would have once stood here in the entertainment area of Bankside. อันนี้คือเชคสเปียร์โกลบนะครับเขาอธิบายทุกที่ที่เราผ่านนะฮะอธิบายแบบละเอียดมากแต่ที่เป็นอะไรตึกนี้อะไรก็ดีนะเหมือนมานั่งแล้วก็ได้รู้จักลอนดอนมาก And look on the golden sign, it says built 1615. So there's been a riverside pub here for over 400 years. เรามาถึงลอนดอนบีชแล้ว This นะ is ค the รับ world famous London Bridge, and this is said to be the 5th London bridge to cross the river at this location in as many as 2,000 years. Robert McCulloch, he paid $2 million for the old London Bridge back in the 1960s. ถึงแล้วนี่เรือ And on the right, that's it, wave at the people, enjoying themselves on the HMS Belfast. So this is London's very own warship. It is permanently moored ก็คือเขาให้คนขึ้นไป in ด้วยนะครับ London. เรือ It ลำ has นี้ been มาเที่ยว since ได้ the early 1970s. It's a C-35
town class cruiser. It saw action during the Second World War, last fired its guns during the Korean campaign in the early 1950s, where it was the flagship for the United Nations. ข้างหน้าเป็น Tower Bridge Launched on St. Patrick's Day, 1938, and it is a floating museum. See the people enjoying themselves on board the ship. It's actually a very good day out for all the family, because you can explore all 9 decks, all the way from the engine room, right up to the radar deck at the top of the ship. ว้าวโอ้ไกลมาก Opening ceremony, 30th of สวย June, มากเพิ่งเห็นใกล้ๆฮะ 1894. Now, Ni some sayคือit was Tower Bridge older, นะครับ but it was built in keeping. ตอนนี้เขาจอดที่สถานี Tower นะครับ ก็คือตรง Tower of London แล้วก็ Tower Bridge นะครับ ตรงนี้คือลงได้ บางคนก็ลงตรงนี้เลยเพราะว่าจะไปเที่ยวต่อ แต่ว่าเราอ่ะจะนั่งวนกลับ มันจะอันดับไปจะเป็น Greenwich คือตรงไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะเราจะกลับไปลง Westminster นะครับ หนาวด้วยตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว ตอนนี้เรามาถึงสถานีนะครับ Greenwich นะครับ ทีนี้กำลังงงอยู่ว่าต้องลงไหม เพราะว่าเหมือนเขาพูดว่าแบบเรือมันจะกลับตอน5 โมง 10 นาทีอะไรเงี้ย5 โมง 50 ก็คือจริงตรงนี้มันก็แวะเที่ยวได้ครับ มันมีแบบเป็นย่านแบบเก่าใหม่ผสมกันประวัติศาสตร์ตอนนั้นมีเวทีคอนเสิร์ตด้วยนะแต่ว่าบางคนอาจจะนั่งเรือกลับเลยก็ได้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้กำลังไปถามอยู่ว่าเรือมันกลับเลยไหมหรือว่าเราต้องลงกำลังงงสรุปเขาต้องเบรกนะครับให้เราลงก็คือ5 โมง 10 นาทีค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่ง ว่าชั้นล่างทั้งหมดจะเบรกห้องน้ำใช้ไม่ได้บาร์ใช้ไม่ได้ แต่ขึ้นไปนั่งรอเฉยๆได้ เอาไงรอไหมไปอ่ะ Offices in here, and I mention it as they have recently. Ladies, Make sure เรา they're กลับ going มา to say yes, เวสต์มินตันแล้ว as it does take half an hour เวสต์มินเตอร์อะไรกันเนี่ยงงไปหมดแล้ว As you can see, it is moving. อันนี้กินดิ All right, folks, we're Ôi, going đồ to lay. the exits. เรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ครับนั่งเรือไปทั้งหมดออกตอนบ่าย 3กว่าๆกลับมาตอน6 โมงครึ่งก็คือ3 ชั่วโมงเต็มๆนะก็คือสิ่งที่เราเข้าใจผิดคือเราเข้าใจว่าเรือมันนั่งไปกลับใช่ไหมแต่จริงๆมันออกแบบให้เราลงตามสต็อปต่างๆเช่นถ้าเราไปลงไอ้ตรงสถานีทาวเวอร์เนี่ยจริงๆก็คือเพียงพอแล้วก็ไปเที่ยวต่ออารมณ์เหมือนบัสนะครับแต่พอนั่งไปถึงกรีนิชเนี่ยมัน1 ชั่วโมงครึ่งนั่งกลับอีก1 ชั่วโมงครึ่งนะครับก็เลยไป3 ชั่วโมงเลยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรก็นั่งชมวิวไปได้เห็นทุกอย่างในลอนดอนเพราะว่าเขาอธิบายให้ฟังหมดว่าตึกนี้คืออะไรโซนนี้คืออะไรตรงนั้นคืออะไรคือรู้หมดนะถ้าใครมาลอนดอนก็จะได้เห็นแบบภาพรวมจริงๆนะโอเคอันนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนนิดหน่อยเราจะไปเดินเล่นแถวนี้แหละแล้วก็หาอะไรกินกันเพราะว่าตอนนี้มันเย็นแหละตู้โทรศัพท์ทั้งเมืองถ้าตู้นี้มันใช้ได้จริงอยู่ปะหรือว่าพังไปแล้วแค่เป็นพร็อพอ๋อมันไม่รู้อะแต่คลาสสิกมากเทเลโฟนนี่ฮะทุกคนเล่นจักรยานก็คือเขาก็จะมีแค่จักรยานปั่นกันเต็มเลยนะแบบชิลมากเล่นรถก็คือเล่นรถข้างหน้าเราเป็นบาร์นะครับอยู่บนเรือดูดิก็คือใช้เรือนี่แหละจอดเทียบท่าเสร็จสั่นเนี่ยนะแล้วคนก็ขึ้นไปดื่มกันไปดิ้งกันดีจัดข้างหน้าเราสวยมากอย่างกับเมืองสมมุติเสียงจากโบสถ์เหรอนั่นคือโบสถ์อะไรแถวนี้สวยอะแถวนี้คืออะไร Ministry of Defense ว้าวสวยมากดูสิตอนนี้เรากำลังเดินไป The National Gallery หนึ่งในหอศิลป์ที่เรียกได้ว่าสำคัญอันดับต้นๆของโลกเลยแหละที่เราเดินมาเพราะว่าเมื่อวานเราผ่านแล้วสวยวันนี้ก็เลยกะว่าเดินไปถ่ายรูปเล่นข้างหน้าแล้วกันไหนๆวันนี้ก็ผิดแผนแล้ว เพราะตอนแรกแผนจริงๆจะไป Notting Hill นะครับแต่ว่าเนื่องจากมันจะมีเวลาปิดแล้วมันก็ค่อนข้างห่างจากตรงนี้พอสมควรก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ดูเคาน์เตอร์เขาก่อนเขามายืนกินเบียร์กันหน้าร้านดูดิคนเห็นปะยืนจิบเบียร์กันหน้าร้านตอนเย็นเมื่อวานก็แบบนี้นะแล้วพอประมาณ2 ทุ่มกลับแต่เป็นไฟเขียวที่เป็นโชว์สัญลักษณ์อะไรอะเทศเหรออ้าวไปแล้วนี่ฮะทราฟังการ์สแควร์นะฮะแล้วก็คนก็มานั่งอยู่ตรงนั้นอะตรงเสาเนี่ยเต็มไปหมดเลยทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องข้ามไปตรงนู้นนะฮะแต่สวยมากเนี่ยคนก็มานั่งเล่นก็กลายเป็นเหมือนพื้นที่สาธารณะไปแม้จะไม่เข้าไปดูแกลเลอรี่ก็ตามนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่จัตุรัสนะครับทราฟัลการ์นะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งในจัตุรัสที่สำคัญที่สุดของลอนดอนตั้งอยู่ใจกลางเมืองและอยู่ด้านหน้าของ The National Gallery นะครับหรือว่าหอศิลป์แห่งชาติของอังกฤษนั่นเองโดยด้านในครับมีงานศิลปะระดับโลกมากมายให้ชมกันฟรีด้วยนะส่วนชื่อของจัตุรัสนี้ครับมีที่มานะฮะซึ่งมันถูกตั้งขึ้นนะครับเพื่อระลึกถึงยุทธนาวีที่ทราฟัลการ์นะครับซึ่งเป็นการรบทางทะเลครั้งสำคัญในปี 1805 ระหว่างกองทัพอังกฤษนะครับผมกับกองทัพผสมของฝรั่งเศสและสเปนนั่นเองนะโดยรบกันที่นอกชายฝั่งตอนใต้ของสเปนครับบริเวณแหลมที่มีชื่อว่าทราฟัลการ์โดยจุดเด่นของจัตุรัสนี้ครับคือเสาสูงตรงกลางที่เรียกว่าเนลสันคอลัมน์นะมีความสูงประมาณ 52 เมตรบนยอดเสาครับเป็นรูปปั้นของพลเรือเอกโฮราชิโอเนลสันครับผู้บัญชาการรบในศึกทราฟัลการ์นั่นเองนะฮะและแม้เขาจะเป็นคนนำกองทัพอังกฤษชนะศึกในครั้งนั้นได้ก็ตามนะครับแต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องจบชีวิตลงในการรบครั้งนั้นด้วยเช่นกันครับโอเคเขาบอกว่าขึ้นได้แต่ห้ามขี่สิงโตเนี่ย คือเขาก็นั่งกันใช่ไหมแต่ว่ามีป้ายนี่ห้ามอยู่นี่ห้ามนะจ๊ะขี่สิงโตเนี่ย และที่นี่ก็กลายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของเด็กๆนะฮะมากันเต็มไปหมดเลยดูสิจริงๆถือว่าในตัวเมืองลอนดอนนี่เป็นเมืองที่คนเยอะมากนะครับแบบวุ่นวายแต่ก็แน่นอนครับลอนดอนเป็นมหานครอันดับท็อปของโลกเนาะคนมาเยือนเยอะอยู่แล้วแต่ในอีกมุมนึงมันก็มีความแบบชิลๆน่าเดินเล่นนะมีอะไรสวยๆงามให้ดูเยอะนะฮะเดี๋ยวจากตรงเนี้ยเดี๋ยวเดินขึ้นไปบนนั้นก็ไปหาข้าวกินกันเพราะว่าตั้งใจว่าเดี๋ยวกลางวันกินอาหารประจำชาติเข้าไปแล้วก็คือฟิชแอนด์ชิพเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาอาหารเอเชียกินบ้างดีกว่าไปก็คือทุกคนนะครับเขาก็นั่งเหมือนแบบเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจกันไปแล้วก็ดีเป้าหมายอยู่ข้างหน้าครับโชริวราเมงไม่รู้มีที่นั่งหรือเปล่าจะไปถามก่อนชิมน้ำก่อนเป็นเค็มๆนิดๆอันนี้สั่งเป็นแบบออริจินอลของเราตอนนี้คืออะไรนะคือน่าจะเผ็ดนิดนึง ของเย็นคือปิลิของทุกคนเผ็ดของผมก่อนผมอยากได้พริกมากกิมจินะเปรี้ยวมากร้อยครับตอนนี้อยู่โรงแรมแล้วง่วงแล้วด้วยนะเพราะว่ายังอยู่ในช่วงเจ็ตแลกอยู่นะครับเราจะหลับเร็วคือเวลาที่เนี่ยช้ากว่าประเทศไทย6 ชั่วโมงอะตอนนี้2 ทุ่มแปลว่าที่ไทยนี่ก็คือประมาณตี 2โอ้โห แต่ว่าช่วงนี้มาดีมากมันเที่ยวได้เยอะเพราะว่ากว่าจะมืดเนี่ยตอนนี้2 ทุ่มยังไม่มืดเลยนะคือเราเที่ยวได้ถึง3 ทุ่มอ่ะเพราะว่าแสงมันเยอะมากนะแล้วก็เป็นลอนดอนครั้งที่2ของผมนะซึ่งต้องบอกว่าครั้งแรกไม่เคยถ่ายครั้งนี้มาถ่ายจุใจมากอย่างที่พูดไปนะครับว่าคุ้มมากเพราะว่าเราเก็บแลนด์มาร์คฮิตของลอนดอนหมดเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าทั้งคุ้มค่าแล้วก็คุ้มเวลาด้วยครับเพราะว่าทั้งหมดเราจองบริการผ่านครูล่วงหน้ามาก่อนนะคือพอมาถึงสถานที่จริงเนี่ยมันสะดวกยังไงรู้ไหมฮะเราเอา QR code ที่ได้มาเนี่ยสแกนเข้าได้เลยครับบางที่คนเยอะไงก็ไม่ต้องไปรอต่อแถวซื้อก่อนอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยนึกออกป่ะและครูเนี่ยครับก็เป็นแอปที่เหมาะสำหรับแบบคนที่ชอบเที่ยวมากๆนะฮะเพราะว่าเขามีกิจกรรมต่างๆนะครอบคลุมหลายประเทศทั่วโลกเลยอย่างอังกฤษเองเนี่ยก็ครอบคลุมหลายเมืองด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเที่ยวสไตล์ไหนนะครับครูก็มีบริการรองรับทุกความต้องการเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นนี่ตัวเข้าสถานที่เที่ยวตัวรถไฟนะครับกิจกรรมต่างๆรถเช่าที่พักครบจบในแอปเดียวนะครับโหลดคลุกนะทุกคนติดเครื่องไว้แล้วจองบริการท่องเที่ยวได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเที่ยวไหนไม่ต้องกังวลครับจองบริการผ่านคลุกทั้งสะดวกคุ้มค่าแน่นอนนะพรุ่งนี้เราจองจากลอนดอนแล้วเรายังไปอีกหลายที่ในอังกฤษนะต้องบอกว่าอากาศดีมากด้วยภูมิใจมากที่มารอบนี้ตอนนี้จะไปนอนนะครับเพราะมันง่วงมากจริงคุณนายครับทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยครับ
และตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับเมมเบอร์ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย